นี่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับสวัสดีครับพบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับวันนี้เอาพัดลมมานะพัดลมเก่านะครับที่ว่าใช้นานแล้วนะครับหลายปีนะครับพอดีว่ามันหมุนช้ามากนะครับมันหมุนนิดเดียวนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับเนี่ยนะครับเปิดแล้วนะครับไม่หมุนนะครับเนี่ยนะครับไม่หมุนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแก้พัดลมดูนะครับสไตล์ DIY นะครับเดี๋ยวจะทำการถอดไปเลยนะครับโอเคนะครับเนี่ยนะครับอันดับแรกก็ถอดพวกใบพัดนะครับแล้วก็ฝาครอบนะครับก็มาปัดฝุ่นข้างนอกนะครับเดี๋ยวทำการปัดฝุ่นไปเลยนะครับเนี่ยนะครับ
เนี่ยนะครับก็ทำการถอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะทำการใส่จาระเบนะครับตรงบูธตรงนี้นะครับทาไป2ที่นะครับแล้วก็ทาตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการประกอบดูนะครับแล้วก็จะเข้าไปลองนะครับโอเคนะครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่อัดจาระเบใส่นะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับนี่นะครับก็อัดจาระเบนะครับมันทำให้ลื่นนะครับนี่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ